เมื่อมีคนไปทำงานในวันหยุดและมีคนหิวผัดไข่ไชโป๊ข้าวกล้องและผัดน้ำพริกเผาคางกุ้งและปลาหมึกค่ะน่าทานไหมคะเดี๋ยวเราแพ็คแล้วไปส่งกันเลยค่ะ